ตอนนี้นะคะคุณผู้ชมอยู่ที่ร้านอาหารฮ่องกง Fisherman Impact เมืองทองธานีค่ะที่นี่เปิดบริการมากว่า11 ปีแล้วนะคะเรียกว่าคุณผู้ชมไม่ต้องบินไปไกลถึงฮ่องกงก็สามารถทานอาหารฮ่องกงแท้ๆได้เพราะว่าเชฟนะคะเขาเป็นชาวฮ่องกงแท้ๆเลยนะคะที่คอยรังสรรค์กว่า200 เมนูให้เราได้ชิมกันนะคะและวันนี้นะคะคุณผู้ชมเลือกมาทั้งหมดอยู่ตรงหน้าแล้วค่ะคุณผู้ชมอลังการมากๆค่ะคุณผู้ชมเริ่มที่อย่างแรกนะคะนั่นคือเป็ดปักกิ่งค่ะเป็ดปักกิ่งนี่นะคะเขาจะเลือกสรรนะคะเป็นเป็ดเชอรี่นะคะขนาดอย่างน้อย3 กิโลแล้วเขาก็จะแร่หนังนะคะออกเพื่อให้เราทานพร้อมกับแป้งแล้วก็ผักแล้วก็น้ำจิ้มนะคะส่วนเนื้อเนี่ยนะคะเราก็สามารถเลือกทำเป็นเมนูได้1 เมนูก็จะเลือกทานเป็นเมี่ยงนั่นเองค่ะมาลองทานกันเลยนะคะเขาแบบกรอบมากๆค่ะคุณผู้ชมแล้วก็แป้งนี่ก็บางกำลังดีนะคะพอทานรวมกับผักแล้วนะคะลงตัวมากๆเลยล่ะค่ะมาต่อกันด้วยเมี่ยงนะคะเลือกเป็นเมนูเมี่ยงนะคะที่เสิร์ฟมาพร้อมกับผักกาดแก้วนะคะรสชาติดีมากๆค่ะครบรสมากๆพอทานกับผักกาดแก้วแล้วนะคะนี่มันแบบดูสดชื่นมากๆเลยล่ะค่ะไปต่อกันด้วยขาหมูตรงปอนะคะคุณผู้ชมอันนี้เสิร์ฟมาพร้อมกับหมั่นโถนะคะต้องบอกว่าเขานำไปเคี่ยวนะคะกับสมุนไพรจีนนะคะใช้ไฟอ่อนๆเป็นเวลานานนะคะแล้วก็เสิร์ฟมาพร้อมกับคะน้าฮ่องกงนะคะแล้วก็มีหมั่นโถมาลองทานกันเลยนะคะโอ้คุณผู้ชมคะแบบอร่อยมากค่ะเพราะว่าเขาเคี่ยวนานนะคะมาทำให้รสชาติเข้าไปถึงเนื้อด้านในนะคะและเนื้อหมูเนี่ยนุ่มแบบละมุนลิ้นมากๆเลยล่ะค่ะไปต่อกันด้วยเกี๊ยวน้ำหูฉลามนะคะคุณผู้ชมนี่นะคะต้องบอกเลยนะคะว่าเกี๊ยวของเขาเนี่ยนะคะด้านในนะคะก็จะเป็นกุ้งนะคะหอยเชลล์แล้วก็หมูนะคะแล้วก็เพิ่มความพิเศษนั่นคือหูฉลามที่มาเป็นแพรเลยนะคะน้ำซุปเขานะคุณผู้ชมก็จะมีความเป็นสมุนไพรจีนนะคะแล้วหูฉลามที่เสิร์ฟมาก็เป็นแผ่ๆนะคะเลยทั้งกุ้งทั้งหอยเชลล์ทั้งหมูเต็มไปหมดเลยนะคะเป็นแบบเนื้อไส้ข้างในนี่เยอะมากๆเลยล่ะค่ะปิดท้ายก็ด้วยเมนูขนมหวานค่ะคุณผู้ชมเป็นพุดดิ้งมะม่วงนะคะคุณผู้ชมพุดดิ้งมะม่วงของที่นี่นะคะเขาใช้เนื้อมะม่วงกว่า 90% นะคะเรียกได้ว่าทานเป็นมะม่วงล้วนๆเลยล่ะค่ะอร่อยมากคุณผู้ชมมันทานแล้วมันสดชื่นค่ะอากาศร้อนๆนะคะพอเราได้ทานอะไรที่มันหวานละมุนนะคะแล้วก็เย็นๆเนี่ยนะคะมันชื่นใจมากๆค่ะคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่อยากทานอาหารฮ่องกงแท้ๆภายใต้บรรยากาศสบายๆแบบนี้นะคะต้องห้ามพลาดที่นี่ค่ะกับร้านอาหารฮ่องกง Fisherman Impact เมืองทองธานีหาไม่ยากนะคะเพราะว่าอยู่ที่ล็อบบี้อาคาร8นี้เองค่ะและช่วงหน้านะคะเรื่องราวแซ่บๆในแซ่บทีวียังมีมารออัปเดตอีกมากมายเดี๋ยวกลับมาพบกันสักครู่ค่ะZap TV